สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับกับบล็อกของ Ford FTN นะครับผมแต่ว่าเราห่างหายไปนานมากกับเรื่องบ้านๆนะทุกคนผมรู้สึกว่าเราเปิดช่องมาด้วยคลิปคอนเทนต์บ้านเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเริ่มเล็กเกินไปแล้วทีมมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วรู้สึกว่าอยากได้โฮมออฟฟิศที่ใหม่วันนี้ก็เลยมาดูบ้านแล้วเอาเป็นบ้านเป็นโฮมออฟฟิศด้วยซึ่งหลังเนี้ยหลังเก่าเหมือนพื้นที่ใช้ต่อจะประมาณแบบ230หรือ200ประมาณเกือบ300แต่หลังเนี้ยพื้นที่ใช้สอยรวมๆเนี่ย500 กว่าตารางเมตรคนเยอะมากคือ2 เท่าจริงๆโครงการนี้ชื่อโครงการว่า Providence Land ซึ่งจริงมีหลายที่มากซึ่งทุกคนบ้านเขาสร้างเสร็จสักพักแล้วแต่คิดว่าน่าจะต้องมีการเก็บงานแล้วก็เป็นสไตล์ที่มันแบบสวยมากข้อดีของโครงการนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคนมันเป็นโครงการนอกจัดสรรหมายความว่าอะไรปีนี้ผมอยู่บ้านผมประมาณ3 ปีเนาะปีนี้เป็นอีกที่ผมจ่ายค่าตรวจการผมโดนค่าตรวจการไป 50,000 บาทคิดดูทุกคนเราจ่ายค่าส่วนกลางไป 50,000 บาทซึ่งจริงๆชีวิตของเราเนี่ยไลฟ์สไตล์ผมแล้วก็ทีมแล้วกันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนใช้ส่วนกลางขนาดนั้นรู้สึกว่าเงิน 50,000 ที่เสียไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเลยมาดูบ้านใหม่ดีกว่าซึ่งในแง่ของโฮมออฟฟิศทุกคนข้อแรกเลยผมว่าสำคัญสุดคือที่จอดรถทุกคนที่จอดรถที่นี่คือจอดแบบห่างๆนะจริงๆผมว่าถ้าจอดจริงๆแบบจำเป็นนะแบบ1 2 3เนี่ย3 คันรวมๆนะ4 5 6แล้วก็นี่เข้าไปดูนี่อีก7เนี่ยเห็นไหม7 คันนี่แบบหลวมๆนะแล้วเอาอีกต่อยาวไปเลยมีข้างหน้าได้หน้าบ้านหนึ่งหลัง8 9 10ผมว่ารองรับรถได้จริงๆน่าจะแบบ15 16 คันเลยอย่างเงี้ยถ้าอัดจริงๆกับพื้นที่อย่างนี้เนาะฟังก์ชันนี้มันตอบโจทย์ยังไงผมซึ่งจริงๆผมเวลามีอะไรอย่างเงี้ยแขกมาเยอะมากรถเยอะมากแล้วรบกวนเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอเคอย่างต่ำบ้านผมเนี่ยมีรถกันแล้วแบบมีพระพายคันนึงหมาสมุทรคันนึงเนอะปะ2 คันและไหนจะทีมงานอีกอย่างต่ำอีกคนละ3 คัน 5 คันและรถประจำบ้านที่ต้องมีก็เลยว่านี่คือข้อดีข้อแรกที่ผมให้ผ่านกับโครงการนี้ครับมาทุกคนแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะหลังจากข้อแรกนะลานจอดรถใช่ไหมแต่อีกหนึ่งข้อที่ผมชอบของที่นี่คือนี่ทุกคนผมชอบประตูแบบนี้มากผมชอบประตูโค้งมากซึ่งประตูนี้สุดท้ายไฟนอลลี่นะปิดไปมันก็ไม่ privacy หรอกแต่จริงๆแล้วมันก็ประหยัดพื้นที่ไงแต่นี่เป็นประตูโค้งแบบเนี่ยโค้งแล้วใหญ่และยาวมากคือทางเนี้ยเป็นฝั่งของซ้ายของบ้านนะทุกคนก็ถือว่าเป็นฝั่งเซอร์วิสทุกคนมันก็เดินได้รอบบ้านเดินรอบบ้านซึ่งความจริงแล้วตรงเนี้ยผมว่าอาจจะกั้นให้หมาเดินวิ่งเล่นได้เลยแล้วมันเป็นที่รอบบ้านที่เยอะมากๆเลยทุกคนก็มาทะลุหลังบ้านปึ้งที่จริงอันเนี้ยของหลังอื่นแล้วกันมันจะเป็นสระว่ายน้ำหลังนี้เนี่ยมันเป็นหลังเดียวที่ไม่มีสระว่ายน้ำคือเขาไม่ได้ลงระบบสระไว้แบบเป็นฟังก์ชันให้คนมาดูแบบไม่มีสระก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพื้นที่ด้านหลังผมว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากผมเลยว่าโอเคตรงเนี้ยผมเอาต้นไม้ที่บ้านมาลงตรงนี้ได้อีกเยอะเลยย้ายจากที่นู่นมานี่อย่างเงี้ยมาทุกคนมาอีก1 จุดเมื่อกี้ฝั่งซ้ายเนาะคราวนี้เป็นฝั่งขวาของบ้านทุกคนดีเลยมันโล่งมากซึ่งผมมองว่ามันจะต่อเติมก็ได้หรือจะเก็บไว้เป็นสวนก็ได้เลยเรามาดูที่ห้องนี้หน่อยตรงนี้เป็นโซนห้องจักรางและห้องแม่บ้านเรามีแม่บ้านก็จริงแต่ว่าแม่บ้านไม่ได้พักอะไรอย่างเงี้ยห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องแบบห้องเก็บของมันใหญ่มากนะจริงเก็บของชิ้นใหญ่ได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นมีท่อเซอร์วิสไว้น่าจะไว้แบบต่อเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ไป2 ชั้น 3 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นห้องน้ำด้านนอกมันน่าจะกลายเป็นห้องอาบน้ำสัตว์ห้องอาบเด็กๆนะคิดว่าในภาพในหัวโครงการพื้นที่มันเยอะมากทุกคนแบบรอบบ้านมันก็เยอะมากอะไรจัดอะไรได้เยอะมากเลยซึ่งอาจจะตรงเนี้ยในก้อนเนี้ยมันคือเซอร์วิสมันคือที่เขาทำมาเพื่อเซอร์วิสของสระว่ายน้ำบ้านเองแต่ว่าเขาก็เลยเป็นแพทเทิร์นเดียวกันซึ่งในความจริงแล้วเราย้ายอันนี้มาอยู่ตรงนี้ได้แล้วชิดริมไปยังเหลือที่อีกบานเลยแบบเนี่ยทะลุเนี่ยอันนี้ก็เหลือที่รอบบ้านอีกบานเลยเนี่ยผมมองว่าโอเคตรงนี้มันคงเป็นที่วิ่งเล่นของเด็กๆซึ่งรอบบ้านเนี่ยคงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนว่าตรงเนี้ยผมจะทำอะไรจะไปในข้างในแต่ว่าโดยรวมข้างนอกเนี่ยผมว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานผมหรือแม้แต่นะทุกคนเวิร์คเคนะอยากต่อเติมห้องเก็บของตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นได้ก็รู้สึกว่าโอเคในอนาคตถ้ามันจำเป็นต้องใช้อะไรเยอะกว่านี้ยังดูต่อยอดได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยนี่จุดแรกทุกคนผมบอกแล้วใช่ไหมเรื่องที่จอด2คือเรื่องพื้นที่รอบบ้านที่มันแบบ flexible นะมันปรับเปลี่ยนอะไรได้อีกเยอะเนาะจากพื้นที่มันมีเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็3เรื่องประตูม้วนที่มันม้วนได้เก็บปิดอะไรเงี้ยกับ4ผมว่าเรื่องตู้รองเท้าผมอยู่กันเยอะรองเท้าผมเองเนี่ยก็เยอะมากทุกคนผมมองว่าเนี่ยตู้เนี้ย
มันสามารถบิวแล้วก็ทำที่เก็บได้แบบมหาศาลนะเพราะอาจจะน้อยรองเท้าแขกรองเท้าผมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยรวมๆตรงเนี้ยแล้วมันกว้างเป็นตู้เท้าที่กว้างขนาดที่เดินผ่านได้อะทุกคนคิดดูอันเนี้ยมันยังไม่สุดนะมันขึ้นไปอีกมันจะมีอะไรที่สามารถต่อขึ้นมาได้ถึงตรงนั้นหรออะไรรองเท้ามันจะสุดขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยากแต่ผมว่าใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าไปทุกคนเราจะเข้าไปในบ้านแล้วซึ่งผมว่าเปอร์เซ็นต์สำคัญที่ผมชอบบ้านหลังนี้แล้วก็เลือกที่จะตกลงจองไปเพราะว่าข้างในผมว่าฟังก์ชันเหมาะกับการทำเป็นเดี๋ยวรอทุกคนเปิดให้มาพันเข้ามาทุกคนก็สามารถนั่งพื้นกันได้อะไรอย่างเงี้ยเอาข้อแรกเลยเขาฟรีลิฟต์มาให้และไม่ใช่ลิฟต์เล็กๆแก่ยาวทุกคนใหญ่มากคือลิฟต์ใหญ่พวกเลยคือลิฟต์มันใหญ่มากก็คือลิฟต์มันใหญ่มากผมมองว่ามันใช้ได้จริงกับลิฟต์นี้แล้วก็แบบมันแบบตอบโจทย์แล้วซึ่งจริงมันรับน้ำหนักได้400 กิโลกรัมก็5คนประมาณนี้เพราะบ้านนี้มัน3 ชั้นไงทุกคนมันก็เผื่อต้องยกของขึ้นชั้นชั้น3มีลิฟต์มันก็ช่วยได้หลายอย่างข้ามเรื่องนี้ไปแต่ว่าผมมองว่าบ้านหลังนี้สิ่งที่เขาให้มาอีกหลายอย่างที่มันตอบโจทย์คือ1คือเรื่องคอนโทรลไฟผมว่าเขาแยกเป็นสัดส่วนแต่ผมติดข้อนี้ห้องน้ำชั้น 1อันเล็กมากที่เนี่ยแค่นี้หมดแล้วอันนั้น1ซึ่งถ้าเราเข้ามาดูแบบมันเล็กไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งพวกนี้เขาแถมมาเป็นกับสไตล์ทุกคนถ้าเราซื้อหลังเนี่ยตุกพานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระจกฝั่งนี้ทุกคนถ้าหันมาดูนะฝั่งนี้จะแถมมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เล็กไปหน่อยไปต่อทุกคนอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบของที่นี่คือผมชอบชั้น 1ที่มันเปิดโล่งแบบถ้าทุกคนเห็นบ้านเก่าอะเห็นไหมที่ผมทุบไปเยอะมากตอนผมมาที่นี่ผมมองว่าหลังเนี้ยสิ่งที่ไม่ต้องทำอย่างไรคือทุบบ้านซึ่งอันแรกที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นแล้วผมอยากทำอะไรตรงนี้ที่เมื่อกี้ทุกคนมองจากข้างนอกมาทุกคนจะเห็นใช่ไหมบ้านหมาเยอะมากหมาเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่าโอเคอยากมีบ้านให้หมาตอนแรกอะที่มาดูนะผมอยากไว้ข้างบนแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ว่ะแบบไว้ข้างบนมันก็ขึ้นลงสบ้านหมาก็พังผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยผมไม่ต้องการต้นไม้กลางบ้านผมรู้สึกว่ามีหลังบ้านเมื่อกี้ที่บอกไปมันพอแล้วก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ถ้าได้จริงคงจะรีโนเวทใหม่หรือต่อเติมใหม่เป็นบ้านหมาอะไรเงี้ยปิดมิดชิดติดแอร์เพิ่มอะไรเงี้ยมีจุดเซอร์วิสของดีๆให้หมาอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนเพราะความพิเศษคือเนี่ยมันเปิดเข้าครัวได้เลยทุกคนฝั่งเนี้ยมันเปิดทะลุครัวเลยซึ่งเวลาเตรียมอาหารเตรียมอะไรเด็กๆเนี้ยก็น่าจะเป็นจุดที่มันโอเคแล้วก็อากาศถ่ายเทด้วยแล้วก็เวลาแขกมาอย่างเงี้ยก็มองเห็นเด็กๆผมมองว่าจุดเนี้ยเหมาะกับการให้เด็กๆอยู่ซึ่งถ้าสร้างเป็นบ้านหมานี่ก็คงแบบเป็นตู้ให้เด็กๆอยู่แล้วถ้าอยู่รวมก็เละอยู่ดีก็จะฝึกให้เด็กๆอยู่เป็นตู้ได้นะต่อมาทุกคนผมว่าอีกหนึ่งอย่างคือที่บอกว่าข้างล่างมันว่างตรงนี้ทุกคนเห็นไหมพี่บอกว่าผมจะต้นไม้ผมวางถ้าบ้านเก่าใช่ไหมอยากถ่ายโอลีฟผมต้องไปนั่งตรงนั้นแต่ถ้าบ้านเนี้ยถ้าตรงนั้นมันคือต้นโอลีฟมันเห็นเลยไงเนี่ยน้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้คือเป็นโซฟาใหญ่ๆ1 ตัวเป็นทีวีเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยแบบ10 ที่นั่งแบบนั่งประชุมได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเจาะหน่อยมี1 อย่างที่จะถูกแบบที่แผนนี้คิดนะเจาะไปหน่อยปึ้งอย่างมาให้เป็นบาร์ตรงนี้นั่งได้สักแบบ4-5 คนซึ่งมาในห้องครัวก่อนจะไปที่อื่นจริงๆห้องครัวที่เนี่ยสิ่งนี้คือมาของโครงการเลยทุกคนคือเขาบิวตู้มาให้เรียบร้อยหมดแล้วแต่ถามว่าถ้าเราอยากปิดใหม่ก็อาจจะเป็นวัสดุปิดผิวใหม่เพราะนี่เหมือนเขาติดเป็นวอลเปเปอร์มาทุกคนถ้าเราคิดว่าสีไม่ชอบก็อาจจะแค่แกะวอลเปเปอร์นี้แล้วก็เป็นใหม่แล้วก็ข้างล่างก็เก็บของได้เยอะพอประมาณเหมือนกันตรงนี้เอาไว้ตู้เย็นใช่ไหมผมคิดว่าหน้าบานตู้เย็นที่เขาวางกันเปิดมาก็คือเมื่อกี้ที่เราเดินมาซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยคือถ้าผมอยากเจาะใช่ไหมเจาะกี่นี้เลยปึ๊บมันควรจะเป็นบาร์แบบตรงนี้ก็เป็นจุดเป็นแบบนี้อีก1 การที่อยู่ตรงนี้หรือไว้ถ่ายคอนเทนต์เตรียมอาหารก็ถ่ายย้อนกลับมาได้แล้วอันนี้อาจจะเป็นตู้
ชั้นขึ้นไปหน่อยที่เป็นช่องที่ใส่ไมโครเวฟใส่นู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยคิดว่าเพียงพอแล้วกับที่เราจะใช้เพราะว่าจริงๆก็ครัวใหญ่กว่าบ้านเก่าเยอะมากนะครับทุกคนไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั่งไปชั้นสามด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะเดินลงมานะคือจริงๆคุณก็มาตรฐานนะครับทุกคนถึงชั้นสามชั้นนี้คือชั้นที่สูงสุดผมจะพาทุกคนเปิดที่มาสเตอร์เบดรูมมาสเตอร์เบดรูมที่เนี่ยมีข้อดีและก็ข้อเสียข้อดีหนึ่งอย่างคือเพราะมันกว้างมันก็เกือบระเบิดฟอร์แล้วอะกับอีกข้อดีนึงว่าห้องน้ำมันดีมากส่วนห้องน้ำเนี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วคือแล้วผมว่ามันใช้ได้เลยเหมือนกันเนี่ยทั้งหมดนี้มันใช้ได้เลยโอ้ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรแล้วแล้วก็ถามว่านี่ทุกคนดูตู้อะไรใดๆเนี่ยมันก็มีมาให้ซ้ายขวาเราแต่ถามว่าห้องน้ำถ้าผมไม่ติดหนึ่งข้อผมมองว่าถ้าที่ดีนะคนมีไฟกระจกอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอื่นๆผมว่าโอเคแล้วแยกโซนส้วมกับห้องน้ำอะไรเงี้ยดีแล้วแต่ว่าข้อเสียที่แบบใหญ่ที่สุดของที่นี่นะด้วยแบบบ้านที่เราเห็นจากครั้งแรกใช่ไหมชั้น3มันทึบมันเลยทำให้ระเบียงชั้นเนี้ยทึบช็อกว่าทึบทำไมคือก็เป็นคำถามว่าทำไมถึงทึบอย่างนี้แล้วทึบทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้ใช้ระเบียงหรอกถ้ามันจะใช้จริงนะมันคงจะขาดเป็นการตกแต่งเป็นอื่นแทนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่มันก็ถูกลบล้างด้วยมุมฝั่งนี้เนาะไม่ได้ผมมันก็ลบล้างมุมฝั่งนี้เพราะว่ามันก็โปร่งมากแต่การช่วยได้ซึ่งคิดว่าฝั่งนี้จริงๆมันก็คงไม่ค่อยได้เปิดมันคงปิดมากอย่างเงี้ยก็คงจะช่วยได้แง่นึงว่าคงไม่ร้อนมากในห้องนอนได้พักผ่อนจริงๆมีห้องเก็บของชั้น3ที่ใหญ่มากเหมือนกันแต่อันนี้ก็เป็นเซอร์วิสออกไปคือวันนี้มีเซอร์วิสหลายจุดมากที่มันกว้างเพียงพออย่างเงี้ยคือออกมาเดินเล่นได้จุดเซอร์วิสของมันใหญ่มากๆซึ่งที่คนเห็นนะที่เดินมาเหมือนมีแอร์หมดแล้วถูกต้องเขาให้แอร์เลยทั้งหลังถ้าคือเครื่องไฟฟ้าแอร์ในทั้งหลังต่อไปห้องนี้จะเป็นห้องของผมส่วนนี้ห้องเป็นห้องป้ากับทีมงานซึ่งห้องเนี้ยน่าจะนอนหลายคนคิดว่าอย่างต่ำคือ5 คน6 คนเลยที่นอนห้องนี้จริงๆแล้วบ้านเก่าป้าเขานอนในห้องเล็กมากบ้านนี้คงขยับห้องป้ากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าบิวห้องนี้ให้มันจะบิวเป็นเตียง2 ชั้นให้น่าจะนอนสบายขึ้นและมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นจริงๆห้องเนี้ยรู้สึกโปร่งกว่าห้องมาสเตอร์ห้องน้ำก็ใหญ่มากอันนี้ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำลองเลยนะก็โอ้โหพร้อมใหญ่มากแล้วอะไรเงี้ยเขาให้มาครบมากๆแล้วผมรู้เพียงพอแล้วแต่คำถามที่เกิดขึ้นของฉันนี้คือตรงนี้ที่ช่องนี้ทำอะไรได้คิดอยู่ตอนมาดูครั้งแรกก็แบบช่องแค่นี้ทำอะไรอย่างเงี้ยต่อไปทุกคนไปชั้น2ดีกว่าซึ่งอันนี้ที่ทุกคนเห็นแปลกๆเนี่ยคือผ่านการตรวจไปแล้วนะถ้าทุกคนเห็นดีทั้งบ้านเลยตรวจไปเยอะมากและก็มาที่ชั้น2ทุกคนชั้นนี้แบบน่าสนใจเป็นชั้นที่แบบมองขึ้นมาน่าสนใจซึ่งผมมองว่าชั้นเนี้ยผมคงทำตรงเนี้ยที่วินนี่เนี่ยคงทำเป็นฟิตเนสก็วิ่งออกไปเห็นอะไรเป็นอากาศที่โปร่งอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นห้องนี้ก่อนกันที่เป็นห้องรอข้างล่างซึ่งห้องเนี้ยผมมองว่ามันควรก็จะเป็นห้องทำงานออฟฟิศของพนักงานเนาะซึ่งถ้าห้องนี้เป็นห้องทำงานจริงสิ่งที่มันจะต้องถูกทำลายห้องนี้อย่างแรกคือกำแพงทางไม่ได้ถูกทุบทันทีเพราะว่ามันก็ต้องมีอย่างนั้นโปร่งถึงกันห้องน้ำในห้องพอกันไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าดูแคบกว่าเพราะว่ามันมีเซอร์วิสตรงนี้ใช่ซึ่งตัดเกงในตัดอะไรได้อยู่แห้งเลยล่ะต่อไปจะเป็นเหมือนไซส์ใหญ่อันดับ2ของที่นี่ค
คือสเปซอะมันเหมือนเกือบจะหมดเลยยกเว้นแค่ตรงนี้ที่ไม่ระเบิดไปแต่ก็มีสิ่งที่อยู่ก็คืออันนี้แล้วคุณจะออกยังไงซึ่งในความเป็นจริงแล้วห้องเนี้ยมันเป็นระเบียงที่ออกไปได้ด้วยซ้ำมันเหมือนสลับกันบนล่างแทนที่ไอ้ข้างบนอ่ะคนเป็นแค่นี้แหละออกไม่ได้แต่กลับกลายเป็นว่าอีห้องเนี้ยออกไปได้แล้วออกไปได้ไกลเดินได้แบบโอ้โหเนี่ยนึกออกปะแต่แล้วมีประตูเป็นหน้าต่างผมก็เลยงงนิดนึงว่าเขาคิดมาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้ซึ่งอีลูกกรงเนี่ยทุกคนความพิเศษคือมันเปิดได้ซึ่งมันก็จะเปิดไปได้ทุกอันนึกออกปะแล้วมันก็จะโล่งไปเลยผมก็บอกโอ้ถ้าเราได้ฟังก์ชันนี้ไว้กับห้องชั้นบนอ่ะมันคงจะดีมากๆเลยแต่มันยังอยู่ห้องนี้ตอนแรกคิดว่าห้องเนี้ยจะเอาไว้เป็นห้องทำงานเป็นแบบออฟฟิศห้องนึงแต่ผมมองว่าสิ่งที่มันเป็นออฟฟิศไม่ได้ห้องเนี้ยเพราะว่าหนึ่งคือเสียดายห้องน้ำที่ดูนะถ้าห้องนี้เป็นออฟฟิศนะเรียกว่าห้องน้ำมันเข้าห้องบนเลยซึ่งถ้าห้องนี้จะเป็นห้องออฟฟิศจริงมันก็คงจะดูเสียดายเพราะถ้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทำได้ไหมก็อาจจะได้เดี๋ยวขอเวลาคิดแล้วเดี๋ยวเวลาไปแป๊บนึงด้วยความที่เสียดายแหละแต่ห้องนี้คิดว่าเมื่อกี้เราทุบไป1ใช่ไหมทุบ2ทุบครัว1ทุบเป็น2กับทุบไป3ผมคิดว่าผมจะทุบสิ่งนี้เพราะว่าผมอยากเป็นห้องพาซึ่งที่ผมมองว่าอยากทุบเพราะอะไร1คือผมอยากให้มันโล่งด้วยความเป็นห้องพระไม่อยากให้ถูกปิดกั้นแล้วก็อยากให้มันแบบโล่งแล้วทิศเนี่ยมันทิศที่มองของที่มองไปข้างนอกพอดีแล้วเหลือแค่ของแล้วก็เป็นหิ้งพระออกมาอะไรเงี้ยก็จะตอบโจทย์ห้องมากกว่าโอเคสรุปนะทุกคนสำหรับผมนะผมมองว่าบ้านเนี้ยยังไม่100%แต่ถามว่ามันต่อเติมหรือมันต้องทุบเยอะเป็นบ้านหลังเก่าไหมไม่มันมีข้อดีเยอะนะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่หน้าบ้านที่จอดรถอะไรหลายๆอย่างมันเอื้อเฟื้อสำหรับการเป็นโฮมออฟฟิศมากสำหรับผมเนี่ยตอนเนี้ยผมเลยโอนจองไปแล้วกู้ผ่านไม่รู้ว่าบ้านเนี้ยจริงๆราคาค่อนข้างสูงแบบราคาหน้าป้ายเขาแบบ33 ล้าน38 ล้านเลยอย่างเงี้ยเห็นราคาตอนแรกที่ก่อนเข้ามาก็ซีดแล้วแต่แบบฟังที่มันตอบโจทย์จริงๆแล้วรู้สึกว่าถ้าเรากู้บ้านราคาหลักนี้ได้มันเป็นหลักทรัพย์หนึ่งอย่างที่ณวันนี้เราพร้อมแต่ว่าผมคิดอีกแง่นะณวันนี้เราพร้อมที่จะกู้บ้านแบบนี้ได้เพื่อเป็นหลักทรัพย์ให้ตัวเองในอนาคตถ้าเราจะเป็นต้องใช้หลักทรัพย์นี้ในการค้ำประกันอะไรมันคงจะมีผลก็เป็นอีกหนึ่งผลแต่ถามว่าผมก็คงจะรีบปิดหลังนี้ให้เร็วที่สุดผลน่าจะวันจริงๆวันนี้อนุมัติไปแล้ว1 แบงค์ประมาณได้ยอดประมาณ 70% ของราคาบ้านซึ่งมันก็ยังไม่พอทุกคนก็เลยแบบรอย1 แบงค์ยอดน่าจะได้ประมาณ 80% ซึ่งเยอะกว่าผมแค่ต้องเติมเงินสดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลุ้นกันทุกคนก็ภาวนาให้ทุกคนให้ผมกู้หลังนี้ผ่านนะครับคงเป็นอีก1 หลังที่ทำเงินแล้วก็ทำงานได้เยอะผมเห็นลู่ทางในบ้านผมเยอะมากแล้วก็เป็นทำเลที่ผมชอบเนาะในอนาคตถ้ามีเด็กฝึกงานมีนักฝึกงานก็เป็นทำเลที่โอเคฉันก็ฝากทุกคนนะครับแล้วถ้าทุกคนนะครับอยากรู้ว่าผมจะได้อยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับคลิปหน้าคงเป็นคลิปที่ผมจะมาแชร์เรื่องของว่าซื้อบ้าน1 หลังกับตกแต่งบ้าน1 หลังมันจะต้องคิดอะไรบ้างถ้าคลิปนี้มันได้กู้ผ่านหมายความว่าผมคงกลับไปรีแคปบ้านหลังเก่าแหละต้องมาขายแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีแคปให้ฟังว่าการซื้อบ้าน1 หลังรีโนเวทบ้าน1 หลังเนี่ยเกี่ยวอะไรบ้างถ้าทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับช่องนี้ด้วยตอนนี้จะเป็นช่องของค่ายและคนช่องคิกสตาร์นะครับแต่ว่าผมขอของจอนี่เป็นผมถือว่าเป็นศิลปินในคิกสตาร์ครับก็เป็นชื่อช่วงของFord FTS Rock นี่แล้วก็จะตั้งชื่อช่วงไว้นะครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายแต่หน้าไปโดนอะไรมาครับเนี่ยวันนี้ถ่าย MV มาแล้วก็ไม่ได้ลบเนาะวันนี้ถ่าย MV มาทุกคนย่ำยีนะครับทุกคนน่าจะได้ฟังไปแล้วก็ฝากย่ำยีเลยทุกคนก็เนี่ยมาทำงานต่อเลยครับฝากด้วยครับ